คืนได้กี่เม็ดเรารีวิวโค้งอันตรายแต่โค้งอาหารไม่ได้แดกหรอก มารีวิวโค้ง รีวิวโค้ง น้ำตกคลองปูดูข้างหลังคุ้มไหมนี่ในรูปอาจจะไม่สวยนะฮะแต่ว่ามาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วยอดสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel A Everything ครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่เกาะช้างไปเดี๋ยววันนี้เราจะทัวร์เกาะช้างทั้งเกาะเลยครับด้วยมอเตอร์ไซค์1 คันแล้วก็กลุ่มเพื่อนๆฮะไปอย่าให้เสียเวลาครับไปฮะพร้อมออกเดินทางแล้วตามแผนที่เลยครับน่าจะขับรถได้รอบเกาะนะไปเดี๋ยวลองไปดูว่าในเกาะช้างจะมีอะไรไหมไปเราได้มอเตอร์ไซค์แล้วเดี๋ยวรอเพื่อนแล้วเราก็จะลุยกันละเราจะรอบเกาะครับใส่ว่าร้านกาแฟเจ๊ทุกคนรู้เปล่าว่าเกาะช้างอ่ะเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศเลยฮะรองจากเกาะภูเก็ตนะซึ่งเกาะช้างนี่มีเนื้อที่ประมาณ429 ตารางกิโลเมตรเลยใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศเลยนะแล้วก็เกาะช้างเนี่ยจะแบ่งโซนเที่ยวแล้วก็โซนพักผ่อนนะพอดีเรามาอยู่ในโซนที่แบบว่ากระดานหน่อยฝนตกนะก็อย่างที่เห็นครับถนนเปียกตลอดเวลานะครับお前はもう死んでいる。何？何 What What the มาครับทุกคนมาต่อกันนะถึงไหนแล้วล่ะดูลืมเลยทีนี้ก็อย่างที่เห็นครับดูพื้นถนนนะพอดีเรามาช่วงนี้พายุเข้าเต็มๆเลยฮะก็ทำไงได้ครับจองที่พักไปแล้วเสียค่ามาจำไปแล้วก็ต้องมาเที่ยวครับมาถึงก็เป็นสภาพแบบนี้นะครับน่าจะโดนฝน3 วันเต็มๆนะครับที่เราอยู่3 วัน 2 คืนนะเราก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์เรื่อยๆนะครับไปเที่ยวตามจุดต่างๆครับเพราะว่าเราได้เอารถไว้อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ข้ามเรือมาครับพอดีพายุมันเข้าเขาก็เลยเดินเรือได้แค่2 ลำในทีนี้รถที่รอข้ามเทียบเลยครับ200 กว่าคันนะเราก็เลยตัดสินใจข้ามมาแต่ตัวแล้วก็กระเป๋านะครับเพื่อมาเที่ยวก็เลยมาเช่ามอเตอร์ไซค์ที่เกาะนะครับขับเที่ยวกันและประเด็นคือเราดันได้ที่พักอยู่อีกฝั่งหนึ่งของจุดท่องเที่ยวประเด็นคือเราต้องขับรถประมาณ40 กิโลเพื่อที่จะไปหาดแล้วก็ไปเที่ยวที่แบบมีพวกเซเว่นโลตัสที่เจริญเอาง่ายๆนะครับอีกฝั่งหนึ่งของเกาะช้างครับที่ทุกคนเขาจะเลี้ยวไปทางนั้นแต่เราเลี้ยวอีกฝั่งหนึ่ง โอเคเพื่อให้เห็นภาพเดี๋ยวผมจะขึ้นแผนที่ให้ดูว่ามันเป็นยังไงมาดูกันครับเนี่ยครับที่พักเราคือเราอยู่ฝั่งซ้ายของหลังจากลงเรือมาแล้วนะคนอื่นลงเรือเขาจะไปทางขวาแต่เราลงเรือปุ๊บเราต้องขับมาทางซ้ายนะครับก็คือตรงนี้ที่เขาเรียกว่าเป็นหมู่บ้านสลักเพชรนะเราก็ได้ที่พักอยู่ตรงนี้ถามว่ากันดารไหมก็ไม่เชิงกันดารนะมันแค่สัมผัสถึงธรรมชาติได้มากขึ้นนะความคิดเราย้อนจริงเนี่ยครับเราก็เลยต้องขับรถจากที่พักไปที่ท่องเที่ยวประมาณ40 กิโลครับทั้งหมดนะครับแล้วก็จะขับมอเตอร์ไซค์วนรอบเกาะตอนแรกคิดว่าจะขับวนรอบเกาะได้ที่ไหนได้ไม่มีทางไปครับอีกแค่จะงอยเดียวข้างล่างขับไปไม่ได้ก็เลยต้องขับอ้อมกลับไปที่เดิมผ่านท่าเรือจนไปถึงตรงจุดที่เราจะไปครับหาดทรายขาวเนาะโอเคก็รวมระยะทางประมาณ40 กิโลใช้เวลาประมาณ 40-50 นาทีก็น่าจะได้ครับแต่ดูสภาพตอนนี้ครับถนนเปียกฝนตกนะครับเจอฝนเป็นช่วงๆเลยครับเราก็ต้องขับเรื่อยๆนะระมัดระวังหน่อยกลัวถนนมันลื่นนะครับผม
ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราไปถึงที่เที่ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูแล้วกันนะตอนนี้ขอตั้งใจให้เพื่อนขับรถไปก่อนแล้วกันนะฮะโอเคครับไปลุยแบนแต่เลยไม่มีลมเลยอันนี้เราเหลืออีกกี่กิโลครับมาเดินเข้ามา50 กิโลโอ้เยอะเกินไปแล้วครับผมปล่อยดิต่อครับต่อครับตอนนี้เราเริ่มเจออุปสรรคแล้วฝนเริ่มตกอีกแล้วมาเที่ยวหน้าฝนต้องทำใจเหมือนเดิมครับไปฮะ อะไร วัดพื้นได้กี่เมตร เรารีวิวโค้งอันตราย เรารีวิวโค้งอันตราย เรารีวิวโค้งอันตรายแต่คงอาหารไม่ได้แดกกูหรอก มารีวิวโค้ง รีวิวโค้ง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดทรายขาวนะของเกาะช้างครับแต่ก็ลงเล่นน้ำไม่ได้ครับคลื่นโคตรใหญ่เลยแล้วก็ฝนตกครับฝนตกพายุเข้า เรามาเที่ยวหน้าฝนนี้ต้องทำใจเหมือนเดิมครับ แต่เดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่งเนาะอาจจะพอได้ลงเล่นน้ำบ้าง แต่ตอนนี้นั่งหาอะไรกินกับเพื่อนๆไปก่อนแล้วไม่ยังเล่นไม่ได้คลื่นแรงจริงคลื่นธงแดงครับฝนเริ่มซาแล้วเดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะได้ไปเที่ยวที่อื่นแล้วพอดีเราแว้นมอไซค์มาอย่างที่เห็นกันตั้งแต่ต้นคลิปนะโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าไปเที่ยวที่ไหนอีกเดี๋ยวจะถ่ายไปเรื่อยๆแล้วกันนะไปเดี๋ยวขอหาอะไรกินก่อนนะไปเดี๋ยวเราจะไปน้ำตกครับฝนซาแล้วเดี๋ยวเราจะไปน้ำตกต่อครับทะเลเหมือนกันทุกที่ครับแต่มาหน้าฝนก็น้ำจะออกขุ่นๆหน่อยเดี๋ยวเราจะไปลองขึ้นน้ำตกบนเกาะช้างดูว่าจะสวยขนาดไหนครับไปตอนนี้เตรียมตัวเก็บของไปได้แล้วไปไปดิมาแล้วย้อนมาเขาฟังให้เขาสิให้เขาสิทำไมเงียบกันจัง สนิม ขึ้นกล้วยที่ไหนสนิมขึ้น อาจจะจับมองของด้วยให้แล้วจับมองด้วยให้ด้วยสิหมดแล้วไปโอเคแฟนเราพี่หูเวทฮะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ ตอนนี้ก็ไหนกล้องแพนภาพไปก่อนดูเพื่อนๆนะครับ เราอยู่ที่น้ำตก น้ำตกอะไรครับ น้ำตกคลองภูครับผม คลองภูครับ ในเกาะช้างครับ ครับ เข้ามาเป็นอุทยานด้วย เสียค่าเข้าคนละเท่าไหร่ครับ ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่ได้เสียครับ คนละ40ครับผู้ใหญ่ 40อ่ะ ผู้ใหญ่ ก็ทุก 40 ก็ออกนี่ก็จุดทางเข้านะครับเดินเข้าไปอีก 400-500 เมตรนะครับ เอาละผู้เบสทางก็จะโคลนๆหน่อยนะฮะพี่หูเบสเรา ครับผม เราผจญป่ากันอีกแล้วนะครับ น้ำตกคลองภูเป็นอุทยานหนึ่งของเกาะช้างนะ ที่จังหวัดตราด จังหวัดตราด ดูบรรยากาศครับข้างบน โอ้โหฝนตกพรำ อ้าวไหวปะเนี่ย
ป่าเขียวชอุ่มนะฮะ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็พอดี พายุเข้านะครับ ใช่ก็จะเชยแฉะ ทางจะอย่างที่เห็น ก็พี่เอก็ได้สัมผัสบรรยากาศแห่งความชุ่มชื้นครับพายุเข้า3 วัน เรามาช่วงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เจอพายุเข้า3 วันเลย ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปจุดที่ลึกที่สุดของน้ำตกนะครับ น้ำก็จะเยอะมาก น้ำเยอะน้ำ เพ เยอะ ราะว่าฝนตกมาหลายวันแล้ว แต่น้ำใสนะ ใสกว่าทะเลเยอะเลยครับ เกาะช้างก็ดีอย่างนะ มีทั้งทะเลมีทั้งน้ำตกเลยนะ ใช่แล้วมีแหล่งน้ำตกด้วย หลายน้ำตกด้วยหลายหาดด้วย เราจะลงไปตรงไหนดี ไปเรื่อยๆก่อน ไปสุดเลยนะ ตรงนี้ไม่มีทางลงนะ 500 เมตรไม่ใกล้นะครับ Waterfall 400 เมตร จะสงสารหลานทำไมดูไว้น่ะ อ๋อหลานมีคนดูแลอย่างดี หนูยิ้มบอกนะเจนไวๆหน่อย ไหวก็อย่าล้มนะ เออ ไหวก็ใครครับพี่เอไม่จริงดูดิครับ น่าจะแบบมีที่เล่นเนี่ยแต่ทีนี้มันทางลงมันไม่ค่อยมีไงตอนนี้ก็เข้ามาถึงตรงไหนแล้วเนี่ย น่าจะสัก ยังไม่ผ่าน เพิ่งจะ100 เมตรนะครับแรก100 เมตรแรกนะครับผม 20 เมตร20 เมตร ไม่ใช่หรอกเล่นครับ จริงๆ น่าจะประมาณ200 300แล้ว มันจะเร็วอะไรขนาดนั้น เร็วครับเร็ว เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าต่อทำไมครับ รองเท้าชิ้นใหม่ก็ โฟวิวครับโฟวิว ดีจริง ๆ ครับผม ดีครับเอเมื่อกี้ ดีครับเมื่อกี้ดีมากเลย แต่โอ้โหไม่ได้ส่องไปข้างหน้า ดูดิ ตรงนี้ทุกคนแบบหน้าเราไปนอน10 ปีอะ ระวังลื่นนะ ระวังลื่นเด้อแฉะมาก เดี๋ยวเราเบรกกันตรงนี้แป๊บนึงปรึกษากับเพื่อนๆก่อน เดี๋ยวเราจะลงไปสัมผัสน้ำก่อนอย่างแรกเลย เรา ฮะ ดูก่อนนะครับว่าน้ำเป็นยังไง โอ้โห เย็นไหม น้ำ ไม่ เย็ เย็ น น ครับ ไม่เย็ ผ น ม เท่าไหร่4 โมงครึ่ง 4:45 ทางเดินก็จะเป็นหินหน่อยนะ ก้อยต้องรีบเลยบอกแล้วลูกเป็ดพาไปเดินป่าแน่นอนไม่ต้องกลัวหรอก ลุงเอเดี๋ยวเขาคิดว่าลุงเอหันหลังไม่แท้ไม่ใช่หันหลังจริงๆตอนนี้หูเขามาแล้ว ไปได้ไหมเนี่ยครับว่าง ช้าๆป้าขึ้นไปลองเป็ดก่อนมาเพียด้วยนั่งลง ค่อยๆมาค่อยๆมา ย่อเอาขายืดไปดี ถูกต้องเราจะเดินต่อไปให้สุดอุทยานนะฮะทำไปครับ ทางปกติตรงนี้มันจะแห้งครับ โหด ฝนมันตก ครับ ใช่ ผมมองกล้องด้วยสิเดี๋ยวเป็นยูทูบเบอร์ไม่มองกล้อง ถ่ายกล้องทำไม ไม่ได้ เฮ้ยเดินทางนี้สิ เดินทางง่ายๆเลย ที่ลุงเอถือว่าโดนน้ำได้ไหม ได้สิลูก กันน้ำไหม กันน้ำสิลูก ปล่อยลงน้ำไปเลยได้ไหม ได้สิลูก ไม่หายไปเลยนะ หายไปเลย โอเค น้ำตกคลองพลูถามว่าสวยไหมก็ถือว่าเป็นน้ำตกอีกน้ำตกหนึ่งที่แบบว่านะก็ดูดีเดี๋ยวไปถึงตรงจุดสุดท้ายครับมันจะมีจุดชมวิว น่าจะสวยกว่านี้เยอะอ่ะอีกสักพักหนึ่งน่าจะถึงอีก200 เมตรไปต่อครับ มีปลาด้วยพ่อพัง ลงมาเดี๋ยวไปข้างบนนะฮะเดี๋ยวเราทิ้งเด็กๆไว้ตรงจุดนี้ครับเพราะจุดสูงสุดมันเล่นน้ำไม่ได้นี่ครับเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะขึ้นไปให้สุดมาทั้งทีต้องทำอะไรต้องทำให้สุดครับนี่ครับตอนนี้ถึงจุดชมวิวที่แรก
เส้นทางอันทะลุโหดฮะฝนตกทางมีแต่ขี้โคลนแล้วก็โขดหิน แต่เราก็จะไปให้สุดครับผม เพื่อที่จะเจอสิ่งที่ดีกว่า ไงผมไหมโอเคครับทุกคนเราก็ถึงแล้วน้ำตกคลองภูดูข้างหลังคุ้มไหมนี่ในรูปอาจจะไม่สวยนะฮะแต่ถ้ามาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วสุดยอดเดี๋ยวจะซูมเข้าไปแล้วกันนะเดี๋ยวตั้งนิ่งๆก่อน หันหน้าไปนู้นเลย เป็นไงฮะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะฮะ 500 เมตรจริงๆคงเป็นทางคดเคี้ยวมันเลยดูไกลนะ ดูเหงื่อมันออกเลยเดี๋ยวขอเปลี่ยนแบตแป๊บสปอนเซอร์ครับอันนี้สปอนเซอร์เหรอเปิดสปอนเซอร์เข้าไปทุกคนเราก็เก็บภาพไว้เป็นความทรงจำครั้งหนึ่งแล้วนะที่เรามาเที่ยวที่ธรรมชาติสวยงามขนาดนี้นะก็อยากฝากทุกคนนะให้ช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะได้มาเที่ยวมาชมนะเก็บแค่ความทรงจำไปก็พอแล้วนะครับขยะอย่าทิ้งให้มันเกลื่อนกลาดนะครับไปเดี๋ยวเราจะเดินลงไปหากลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งนะที่เฝ้าเด็กๆเล่นน้ำอยู่ทางมันก็จะลำบากหน่อยแล้วก็เป็นธรรมชาติแต่สวยดีน้ำตกคลองภูฮะอยู่ในเกาะช้างไปเราเดินไปเรื่อยๆนะครับผมเดินลงแล้วนี่ก็จะ4 โมงครึ่งแล้วก็เดี๋ยวน้ำตกก็จะปิดแล้วอุทยานก็จะปิดประมาณ4 โมงครึ่ง 5 โมงครับไปฮะเดินกลับ ครับ มีอะไรพูดนะฮะ ไม่มีครับดีที่เรามาทันเวลา แค่นั้น ใช่ตอนนี้ เล่นอะไรครับ หน่อยเดียวเองตรงนี้เอง โอ้ยแค่นี้ ไปปะ แค่นี้เองรั่วลงมานู่น โดดนะ ตามไปสิ โอเคครับทุกคนก็เรียบร้อยแล้วสำหรับทริปนี้ครับที่เกาะช้าง3 วัน 2 คืนก็นะไม่ได้ไปเที่ยวไหนมากเลยก็เจอพายุเต็มๆเลยฮะกว่าจะข้ามมาที่เกาะได้กว่าจะข้ามเรือเฟอร์รี่ได้โอ้โหนี่ฮะบรรยากาศฟ้าขึ้นด้วยโอ้โหแบบนะดูครับมันก็จะมืดตลอดทั้งวันเลยครับเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหยุดโอ้อะไรก็ไม่รู้ครับก็เลยไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนน้ำทะเลก็ลงไม่ได้คลื่นแรงนะครับก็น้ำตกพอได้ไปน้ำตกบ้างนะก็ถามว่าเกาะช้างโอเคไหมถ้ามาช่วงแบบฤดูร้อนผมว่าก็โอเคอยู่นะมาเล่นน้ำน่าจะใสวันนี้ดูน้ำตอนนี้มันจะออกสีเขียวแต่ตอนนี้ทำไมฟ้ากล้องกูขึ้นล่ะโอเคครับก็ไม่มีอะไรละทริปนี้เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวมาใหม่แล้วก็น่าจะได้ครอบคลุมมากกว่านี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเตรียมตัวกลับบ้านนะโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่แต่ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำหนึ่งของตัวเองนะถึงจะไม่สนุกแต่เราได้ไปที่เราไม่เคยไปก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
อาจจะสนุกบ้างไม่สนุกบ้างก็ขออภัยกันด้วยนะโอเคครับไปจริงๆแล้วใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม everything กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะพาไปไหนก็ฝากติดตามชมกันด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ไปละจริงๆแล้วล่ะฝนเริ่มตกแล้วล่ะไปกลับบ้านดีกว่าสวัสดีครับ